เพื่อนๆเคยดูอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกว้าวรู้สึกเจ๋งรู้สึกทั้งน่ารักทั้งตื่นตาตื่นใจแต่ในขณะเดียวกันก็แอบน่ากลัวแล้วก็ขนลุกนิดๆไปพร้อมกันไหมครับถ้าเรามองพวกเธอเหล่านี้กลุ่มเด็กผู้หญิงผมบ๊อบชุดเหมือนกันสีหน้าเรียบเฉยไม่แสดงอารมณ์แต่ว่าเต้นพร้อมกันแบบสุดพลังจนเหมือนร่างแยกจนบางคนอาจจะคิดว่านี่มันคือ AI หรือเปล่านะครับแต่ไม่ใช่เลยครับเพราะว่านี่คืออวองการ์ดีกลุ่มนักเต้นจากโอซาก้าที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความแปลกเมื่อผสมกับความเป๊ะนั้นมันก็กลายเป็นงานศิลปะที่สามารถสะกดสายตาคนดูจากทั่วโลกได้พวกเธอนั้นพิสูจน์ตัวเองมาหลายต่อหลายเวทีนะครับทั้งอเมริกาก็อตทาเลนต์ไปจนถึงแฟชั่นโชว์ที่มิลานออกตระเวนแสดงในหลายๆที่ทั่วโลกรวมถึงมายังไทยแล้วด้วยนะครับเธอเคยมาขึ้นในเวที Japan Expo ซึ่งสร้างความตกตะลึงให้กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็มาทำคอนเทนต์เต้นเพลงไทยหลายอย่างเลยนะครับซึ่งที่สำคัญครับอีกไม่กี่วันหลังจากนี้พวกเธอกำลังจะมีงานแสดงเดี่ยวครั้งแรกในไทยอีกด้วยพวกเธอเติบโตจากเวทีประกวดหลายเวทีครับซึ่งแม้ตามความเป็นจริงแล้วพวกเธอจะไม่เคยคว้ารางวัลชนะเลิศได้เลยแม้แต่เวทีเดียวแต่ทีมที่ไม่เคยได้แชมป์ทีมนี้กลับโด่งดังไปทั่วโลกมันเกิดจากอะไรพวกเธอนั้นมีที่มาอย่างไรใครอยู่เบื้องหลังและทำไมถึงต้องแต่งตัวทำผมแบบนี้ด้วยเรามาเมาส์มอยกันได้ในคลิปนี้ครับกับอวองการ์ดีสาวๆนักเต้นที่สั่นสะเทือนไปทั่วโลกสวัสดีครับคุณผู้ชมฮะเนื่องจากวันที่ 9 มีนาคม ปี 2026 นี้นะครับอวองการ์ดีครับกำลังจะมาเปิดการแสดง Let's Group in Bangkok ในบ้านเรานะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการแสดงเดี่ยวครั้งแรกในไทยเลยดังนั้นคลิปนี้ก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับพวกเธอกันหน่อยว่าพวกเธอนั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมการแสดงของพวกเธอนั้นถึงสามารถสั่นสะเทือนโลกใบนี้ได้ก่อนอื่นครับอวองการ์ดีชื่อวงอ่านยากวงนี้ต้องอ่านว่ายังไงกันแน่นะแล้วมันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับเชื่อว่าเห็นชื่อวงครั้งแรกอ่านไม่ถูกกันแน่ๆเลยใช่ไหมบางคนที่ผมเคยได้ยินมาอ่านว่า Avenger Day Assemble คือวงนี้ครับถ้าเกิดจะอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นนั้นจะออกเสียงว่า Avantgarde แต่ถ้าอ่านแบบทั่วๆไปก็จะประมาณว่า Avantgarde นะครับประมาณนั้นซึ่งจริงๆแล้วมันมาจากภาษาฝรั่งเศสนะครับอวองการ์ดนั่นเองซึ่งอวองการ์ดเนี่ยก็เป็นศัพท์ที่ใช้ในกองทัพทหารมาก่อนเนาะหมายถึงทหารหน่วยหน้าทหารแนวหน้าที่คอยสำรวจลาดตระเวนอะไรต่างๆนะครับแต่หลังจากช่วงกลางศตวรรษที่ 19ก็เปลี่ยนมาเป็นคำที่ใช้เรียกงานศิลปะวัฒนธรรมหรือว่าแนวคิดที่มันแหวกแนวล้ำสมัยรวมถึงเป็นการทดลองสิ่งใหม่ๆท้าทายบรรทัดฐานเดิมด้วยนั่นแหละก็คือที่มาของอวองการ์ดีนะครับซึ่งอวองการ์ดีเนี่ยเราเห็นว่าพวกเธอหน้าตาเหมือนกันทุกคนแล้วก็เต้นกันอย่างพร้อมเพรียงแต่จริงๆแล้ววงเนี่ยถูกขับเคลื่อนโดยบุคคลที่เรามองไม่เห็นอีกคนหนึ่งนะครับบุคคลสำคัญเหมือนเป็นคอนดักเตอร์ครับคอยชักใยควบคุมอยู่เบื้องหลังเธอนั้นก็คืออาจารย์อากาเนะครับไม่มีเธอก็ไม่มีวงนี้ดังนั้นก่อนจะรู้จักวงนี้ก็ต้องไปรู้จักกับอาจารย์อากาเนะกันก่อนนะครับอาจารย์อากาเนะหรือว่าคุณอากาเนะเนี่ยเธอเป็นนักออกแบบท่าเต้นจากโอซาก้าครับแล้วก็เคยเป็นอดีตโค้ชชมรมเต้นโรงเรียนมัธยมปลายโทมิโอกะอันมีชื่อเสียงด้วยโดยชมรมนี้เป็นชมรมเต้นที่มีชื่อเสียงจนสามารถคว้าแชมป์ Japan High School Dance Cup Championship ได้ติดต่อกันถึง2ครั้งนะครับ2สมัยซ้อนในครั้งที่8แล้วก็ครั้งที่9นะครับช่วงระหว่างปี2015และ2016ด้วยการนำของอาจารย์อากาเนะแต่สิ่งที่เป็นไวรัลจนชมรมเต้นนี้ดังไปทั่วโลกจริงๆกลับเป็นการแข่งขันครั้งที่10ซึ่งในครั้งนั้นวงไม่ชนะนะได้เพียงตำแหน่งรองชนะเลิศนะครับแต่เพลงที่ชมรมนำไปใช้นั้นมันคือเพลงที่มีชื่อว่า Dancing Hero หรือว่า Eat You Up นะครับเพลงดังของคุณโยโกะโอกิโนเมะนะครับศิลปินในยุค 80 ซึ่งเป็นการนำต้นฉบับของเพลงฝรั่งที่กำลังโด่งดังอย่างเพลง Eat You Up ของ Angie-Go มาทำเป็นเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นแล้วก็โด่งดังเป็นพลุแตกในช่วงกลางยุค 80 นั่นเองโดยหลายๆคนเรียกการแสดงในครั้งนั้นว่า Bubble Dance ครับโดยให้สมาชิกในชมรมนั้นแต่งตัวหลากสีทำผมแบบยุค 80 ยุคแห่งเศรษฐกิจฟองสบู่ครับแล้วก็ออกมาเต้นกันซึ่งถึงแม้ในครั้งนั้นครับชมรมของอาจารย์อากาเนะจะไม่ได้ชนะในการแข่งนะครับแต่ว่าคุณอากาเนะก็อัพคลิปการแสดง Bubble Dance เนี่ยขึ้นใน YouTube ครับและปรากฏว่าไม่ชนะแต่ปังครับกลายเป็นไวรัลไม่ใช่แค่ในญี่ปุ่นแต่ว่าไวรัลไปทั่วโลกเลยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นเนาะมันแปลกดีกับการใส่ชุดยุค 80 ออกมาเต้นแบบเอาเป็นเอาตายแบบนี้
ส่งผลให้ชมรมเต้นโรงเรียนโทมิโอกะนั้นได้รับรางวัลพิเศษในปีนั้นแถมยังได้ออกงานขาวแดงครั้งที่68ในตอนสิ้นปีอีกด้วยและนั่นก็น่าจะเป็นครั้งแรกที่ทำให้นักออกแบบท่าเต้นอย่างคุณอากาเนะที่อยู่เบื้องหลังนั้นเริ่มเป็นที่สนใจในหมู่คนทั่วไปมากขึ้นแล้วก็ส่งผลให้เธอนั้นงานเยอะขึ้นครับจนในที่สุดตอนปี2020เธอก็ออกจากการเป็นโค้ชชมรมเต้นของโรงเรียนโทมิโอกะแล้วก็มาทำงานออกแบบการแสดงที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆซึ่งจุดเริ่มต้นของอวงการ์ดี้นั้นก็มาจากการที่อาจารย์อากาเนะนั้นต้องการฟอร์มทีมขึ้นมาแข่งในรายการแข่งขันสุดยอดนักเต้นอันดับ1ของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับรายการนั้นชื่อว่ารายการ The Dance Day นะครับซึ่งออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์นิปปอนทีวีนั่นเองซึ่งอาจารย์อากาเนะด้วยความที่เป็นนักออกแบบท่าเต้นที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับโรงเรียนโทมิโอกะอีกแล้วนะแต่ว่าเธอก็มีทีมเต้นของตัวเองชื่อว่าอากาเนะคิคาคุซึ่งมีสมาชิกเนี่ยเยอะมากเธอก็เลยคัดเลือก20คนจากทีมของตัวเองขึ้นมาเพื่อถล่มเวที The Dance Day นี้นะครับโดยเธอบอกว่ากฎเกณฑ์การคัดเลือกนั้นไม่ได้เลือกสมาชิกที่เต้นเก่งอย่างเดียวนะแต่ว่าเลือกจากบุคลิกที่ดูคล้ายๆกันดูมีความน่าสนใจที่สำคัญก็คือเธอมองว่าเรื่องของสีหน้าเป็นเรื่องสำคัญครับเนื่องจากเป็นสิ่งที่จะถูกจับจ้องมากในยุคที่กล้องทีวีนั้นถ่ายทุกจุดแบบนี้รวมถึงสมาชิกทุกคนที่จะคัดเลือกมานั้นต้องกล้าเล่นใหญ่ต้องสามารถเล่นตลกได้โดยไม่เขินอายอาจารย์อากาเนะก็จะเลือกคนจากคุณสมบัติเหล่านี้มาเป็นอวงการ์ดี้นะครับซึ่งเนื่องจากโจทย์ของรายการนั้นให้ใช้เพลงญี่ปุ่นอยู่แล้วอาจารย์บอกว่าง่ายเลยครับเธอชอบเพลงยุคโชวะอยู่แล้วแถมเธอยังเคยโด่งดังจากการสร้างบับเบิ้ลแดนซ์ซึ่งเป็นเพลงยุค80มาก่อนครับเธอก็เลยเลือกเพลงเก่าๆของโกฮิโรมิรวมถึงคาโมเมกะทนดาฮินะครับของมาจิโกะวาตานาเบะเอามาใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ซึ่งอาจารย์นากาเนะก็คิดต่อไปว่าแล้วถ้าเกิดมันเป็นเพลงยุคโชวะแล้วอ่ะจะเอาชุดแบบไหนมาดีมันถึงจะเข้ากับธีมเพลงนะคราวก่อนที่เธอออกแบบให้โรงเรียนโทมิโอกะนั้นก็เป็นชุดแบบยุค80แตกต่างกันทุกคนนะสีสันสดใสแต่ในคราวนี้เธอมีความคิดอยากจะให้มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นครับว่าแล้วชุดกระโปรงเอี้ยมแบบนักเรียนย้อนยุคกับผมบ๊อบแบบเขาเรียกว่าโอคัปปะนะครับไอแบบเนี้ยมันผุดขึ้นมาในหัวพอดีมันก็น่าจะเข้ากันดีนะสรุปว่าก็เลยเอาแบบนี้เลยก็แล้วกันส่วนสำหรับสไตล์การเต้นของวงนั้นเธอวางภาพเอาไว้ว่าไม่ใช่แค่เต้นแล้วรู้สึกว่าเท่หรือว่าน่ารักแต่ว่าเธอบอกว่าอยากจะให้คนดูแล้วรู้สึกว่าไม่เคยเห็นมาก่อนรู้สึกแปลกดีหรือแม้กระทั่งดูแล้วชวนรู้สึกแปลกๆอะไรแบบนั้นนะครับเพราะเมื่อคนที่แต่งตัวเหมือนกันทำท่าเดียวกันมันมักจะสร้างความรู้สึกแปลกทั้งน่าสนใจแล้วก็เหนือจริงนะเธอมองว่าการแข่งขันเต้นช่วงหลังมันไม่ได้บูมในญี่ปุ่นก็เลยไม่ได้ออกทีวีบ่อยๆนะครับดังนั้นถ้าจะได้ออกทั้งทีเนี่ยพวกเรามาทำให้มันเป็นที่จดจำไปเลยดีกว่าซึ่งแม้จะดูว่าเธอเป็นคนชักใยควบคุมอะไรอยู่เบื้องหลังแต่ว่าเธอบอกว่าเวลาฝึกสอนนั้นเธอไม่ได้ชอบการบังคับกะเกณฑ์แบบเฮ้ยต้องอันนั้นเป๊ะๆเธอต้องทำแบบนี้ตามที่ฉันว่าแต่ว่าจะให้น้องๆนักเต้นนั้นได้เติมไอเดียสร้างสรรค์ผลงานออกมาเองนะครับและเธอมองว่าคนดูนั้นดูละเอียดกว่าที่คิดเพราะมีครั้งหนึ่งครับอวงการ์ดี้นั้นเคยโดนคนดูคอมเมนต์ว่านักเต้นหัวเข่าดำมากเนื่องจากมีการเทคหลายรอบแล้วก็มันเป็นท่าเต้นที่ต้องใช้เข่าไปไถกับพื้นเนาะหลังจากนั้นอาจารย์คาเนะก็เลยรู้ว่าคนดูสมัยนี้ดูละเอียดจริงๆเธอก็เลยใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้นซึ่งสุดท้ายครับเธอก็สามารถพาอวงการ์ดี้นั้นเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ถึง2ปีติดต่อกันแม้สุดท้ายแล้ววงจะไม่สามารถไปถึงตำแหน่งชนะเลิศได้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นที่จดจำอยู่ในสายตาของผู้คนมาตั้งแต่ตอนนั้นรวมถึงได้รับเสียงเชียร์จากโซเชียลมีเดียอย่างถล่มทลายนะครับและนั่นก็กลุยทางมาสู่เวทีระดับโลกอย่างอเมริกาก็อตทาเลนต์ซีซั่นที่18ในปี2023นั่นเองครับซึ่งการแข่งขันรายการนี้สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลกเลยครับพวกเธอได้ผ่านเข้ารอบลึกๆแถมยังได้ไวล์การ์ดอีกต่างหากนะครับแต่นั่นก็เป็นอีกครั้งที่พวกเธอนั้นไม่สามารถคว้าอันดับ1มาได้และจะว่ากันตรงๆก็คือในครั้งนั้นพวกเธอไม่ได้ติด Final 5 ด้วยซ้ำนะครับแต่นั่นก็ไม่จำเป็นเลยครับเพราะว่าชื่อเสียงพวกเธอนั้นโด่งดังเป็นพลุแตกทันทีหลังจากนั้นพวกเธอก็ได้โชว์ตัวในต่างประเทศทั้งเมืองมิลานเป็นงานแฟชั่นโชว์รวมถึงได้แสดงในงาน Expo โอซาก้าแล้วก็ได้เต้นกับเมียคุครับจนทั่วญี่ปุ่นเนี่ยแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักพวกเธอแล้วนะครับปัจจุบันก็เรียกว่าเดินหน้าทัวร์ในหลายประเทศครับทั้งเกาหลีสิงคโปร์ไต้หวันรวมถึงได้มาไทยด้วยนะในงาน Japan Expo ที่เพิ่งผ่านมาในปีนี้นะครับซึ่งการแสดงของพวกเธอที่ลิฟต์แก้ววันนั้นที่ผมไปดูนะสะกดคนดูได้จริงๆเพราะว่าในตอนนั้นอ่ะผมไปช้าเพราะว่าติดเวทีอื่นมาสายอ่ะคนมุงเต็มก็เลยพยายามจะหาที่ถ่ายรูปให้ได้นะครับก็เห็นว่าคนดูกันเต็มจากทุกชั้นอ่ะไม่มีช่องให้ผมโผล่เข้าไปถ่ายรูปได้เลยแล้วก็ได้ยินเสียงจากหลายๆคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็ไม่ได้รู้จักพวกเธอมาก่อนแต่ว่าบอกว่า
เฮ้ยรู้สึกประทับใจในการแสดงมากๆส่วนวันอาทิตย์ผมไม่ได้อยู่ดูเนาะใครผ่านไปดูวันอาทิตย์ก็มาเล่าให้ฟังได้นะครับซึ่งกว่าจะมาเป็นอวองการ์ดี้นั้นไม่ได้ง่ายๆเลยครับเพราะว่านอกจากการโปรดิวที่เจ๋งของคุณอากาเนะแล้วสมาชิกของอวองการ์ดี้นั้นต้องผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักมากครับพวกเธอเคยเปิดเผยว่าต้องฝึกซ้อมหนักเคยซ้อมสูงสุดเนี่ยนานถึงวันละ10 ชั่วโมงเลยแล้วบางท่าเต้นเนี่ยฝึกซ้อมนานถึง1 เดือนเลยนะครับพวกเธอต้องมีรองเท้าเนี่ยคนละ30 คู่เพื่อว่าให้เข้ากับชุดแล้วก็เพลงต่างๆซึ่งแต่ละคนนั้นจะต้องใส่ทุกอย่างให้เหมือนกันเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับส่วนกระโปรงก็ไม่ได้มีแค่สวยๆนะแต่ว่าถูกออกแบบให้เป็นส่วนหนึ่งของท่าเต้นในปัจจุบันและแม้หน้าตาสมาชิกแต่ละคนนั้นจะดูเหมือนกันมากจนสมาชิกในวงก็ยอมรับว่าเฮ้ยบางทีพวกเราก็จำหน้ากันไม่ได้เวลาที่แต่งตัวแล้วนะโดยเฉพาะเวลาที่ซ้อมแล้วก็ต้องมองกันจากด้านหลังเนี่ยแต่แฟนคลับของวงตัวจริงก็สามารถแยกแยะพวกเธอออกได้อย่างรวดเร็วนะครับปัจจุบันตัวจริงของพวกเธอนั้นก็มีแฟนคลับจำนวนมากที่ติดตามอยู่โดยเฉพาะสาวตัวตึงอย่างโนนะที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นเซนเตอร์ของวงแบบไกลๆอ่ะแม้ในวงจะไม่ได้มีเซนเตอร์เนาะเพราะทุกคนนั้นเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากๆแต่โนนะก็อาจจะเป็นคนที่ได้รับความไว้วางใจให้สัมภาษณ์หรือว่าทำอะไรต่างๆเปรียบเสมือนเป็นมือขวาของอาจารย์อากาเนะครับแล้วเธอก็อยู่กับวงมาตั้งแต่แรกเรียกว่าเป็นตัวตึงของวงก็ว่าได้นะครับก็เลยทำให้ปัจจุบันครับมีคนติดตามเธอผ่านช่องทางส่วนตัวเนี่ยระดับ 7-8 แสนคนนะทั้ง IG แล้วก็ TikTok นะครับคือถ้าเอา2ช่องทางมารวมกันเฉพาะน้องโนนะคนเดียวก็เกินล้านแล้วครับส่วนคนอื่นๆก็ผู้ติดตามหลักแสนหรือว่าหลักหมื่นไปปลายกันหมดแล้วโดยส่วนตัวยอมรับตามตรงว่าแยกพวกเธอไม่ค่อยออกนะเวลาที่แต่งตัวแล้วแต่ว่าก็แอบมีโอชิอยู่กับเขาเหมือนกันนะนั่นก็คือน้องอุ๋ยครับรู้สึกว่าเธอนั้นผมหน้าม้าเป๊ะตลกแล้วก็กินแซ่บมากนะตอนมาไทยนี่คือแบบกินแหลกเลยนะครับแต่เอาจริงตอนอยู่บนเวทีอ่ะผมก็แยกไม่ค่อยออกหรอกว่าคนไหนเป็นคนไหนนะเดี๋ยวมาไทยอีกรอบจะไปนั่งจ้องเลยนะครับว่าคนไหนโนนะคนไหนอุ๋ยแล้วทำไมแม้จะไม่เคยชนะในเวทีไหนเลยแต่ว่าพวกเธอนั้นถึงเป็นที่จดจำได้มากกว่าผู้ชนะซะอีกก่อนอื่นเราต้องเข้าใจว่าเกณฑ์ตัดสินหาผู้ชนะจากการแข่งขันเต้นเนาะเขาก็จะตัดสินจากกฎเกณฑ์ต่างๆอย่างเช่นความยากของการเต้นเทคนิคหรือว่าความสะอาดของลายความซับซ้อนของโครงสร้างของท่าอะไรต่างๆซึ่งต้องบอกว่าในเวทีระดับการประกวดเต้นอะทุกทีมมีความสามารถและเทคนิคที่ดีทุกทีมอยู่แล้วนะครับอวองการ์ดี้อาจจะไม่ใช่ทีมที่มีเทคนิคที่ดีที่สุดซับซ้อนที่สุดแต่พวกเธอนั้นเลือกจะสร้างภาพของการที่ถูกจดจำได้ดีที่สุดนั่นเองการที่เห็นผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาที่Japan Expoแล้วต้องหยุดดูนั้นเป็นหลักฐานที่พิสูจน์ได้ดีที่สุดเลยว่าความแปลกของพวกเธอนั้นสามารถดึงดูดคนเอาไว้ได้ดีจริงๆในการแข่งขันแบบทีมที่ต้องการจะเอาชนะเนี่ยส่วนมากก็ต้องมีการเปลี่ยนคอนเซปต์ทุกครั้งมีการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนแนวเพื่อแสดงความหลากหลายแต่กับอวองการ์ดี้พวกเธอทำในสิ่งที่ตรงข้ามเลยครับก็ชุดเดิมเหมือนกับที่โคลนกันมาแต่ว่าพอเปลี่ยนเพลงท่าเต้นอารมณ์เพลงอะไรต่างๆมันก็เปลี่ยนไปนะครับนั่นก็คือการสร้างแบรนดิ้งที่แข็งแกร่งมากๆและการแสดงพวกเธอนั้นก็เรียกว่าเป็นศิลปะที่สามารถสื่อสารกันได้แม้จะไม่เข้าใจภาษาเลยปัจจุบันนอกจากการเต้นคอปเวอร์เพลงดังต่างๆแล้วพวกเธอก็เริ่มมีเพลงออริจินอลของตัวเองออกมาแล้วนะครับและนั่นน่าจะถือว่ากองทัพอวองการ์ดี้นั้นน่าจะเป็นกลุ่มนักเต้นของญี่ปุ่นที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดในยุคปัจจุบันนี้เลยก็ว่าได้รู้อย่างนี้แล้วครับดังนั้นถ้าเกิดอยากจะพิสูจน์ด้วยตาตัวเองโอกาสแบบนี้อาจจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับสำหรับการแสดงเดี่ยวครั้งแรกในไทยครับอวองการ์ดี้2026 Let's Group in Bangkok ที่จัดในวันที่9 มีนาคมปี 2026 ที่โรงละคร K-Bank สยามพิคเนตนะครับรู้สึกว่าเวทีจะเริ่ม 2 ทุ่มนะดังนั้นเลิกงานก็ยังมาดูกันได้นะครับรับรองว่าทุกคนน่าจะประทับใจกับการแสดงของพวกเธอแน่ๆผมก็จะไปเกาะเวทีเลยว่าน้องอุยอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าอยากให้พูดเรื่องอะไรอยากพูดถึงใครก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆกดสมาชิกกดเตือนตรึ๊ดเป็นกำลังใจให้ได้เหมือนเคยสุดท้ายนี้แม้เราจะไม่ได้เป็นอันดับหนึ่งบนเวทีใดๆแต่ก็อาจจะเข้าไปอยู่ในใจของคนดูได้อวองการ์ดี้ได้พิสูจน์เรื่องนี้แล้วครับสำหรับวันนี้บายบายあの日の涙が光に変わる時 Young Deska Summer Snow